กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของเราเนี่ยแหละครับกำลังมีเรื่องที่น่ากังวลมากๆเลยคือมีคำทำนายที่ค่อนข้างน่าตกใจว่าเมืองหลวงของเราเนี่ยอาจจะจมอยู่ใต้น้ำในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้แล้วแล้วคำถามที่ว่า กรุงเทพจะจมน้ำจริงหรอในปี 2573 เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากเลยครับ แต่ที่มันน่าสนใจมากๆก็คือคำเตือนเนี้ยมันไม่ได้มาจากแค่แหล่งเดียวนะครับ คือความพิเศษของเรื่องนี้มันอยู่ตรงนี้เลยครับ มันมาจากสองโลกที่แบบว่าแตกต่างกันคนละขั้วเลย ด้านหนึ่งเนี่ยคือข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ล้วนๆที่จับต้องได้พิสูจน์ได้ แต่อีกด้านหนึ่งกลับเป็นคำเตือนที่มาจากทางความเชื่อทางจิตวิญญาณ เรามาดูคำทำนายกันครับว่าทำไมทุกสายตาถึงจับจ้องไปที่ปี 2573 ปีนี้ปีเดียวกันคือมันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับที่สองมุมมองที่มันต่างกันสุดขั้วขนาดนี้เนี่ยกลับมาชี้เป้าตรงกันที่ปีเดียวกันเป๊ะๆเลยเดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงกันดูครับว่ามันเป็นมายังไงโอเคครับมาเริ่มกันที่ฝั่งวิทยาศาสตร์กันก่อนเลยกับบทวิเคราะห์ของดร.เสรีสุภราทิตครับสำหรับเสียงเตือนจากฝั่งวิทยาศาสตร์ที่ดังที่สุดในเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ามาจากท่านนี้เลยครับดร.เสรีสุภราทิตท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็ภัยพิบัติระดับท็อปๆของเมืองไทยเลยดร.เสรีชี้ให้เห็นถึง3ปัจจัยหลักหรือที่เรียกว่า3แรงกดดันที่พอมาเจอกันพร้อมๆกันแล้วเนี่ยมันจะสร้างสถานการณ์ที่เลวร้ายสุดๆให้กับกรุงเทพได้เลยครับ1คือฝนที่ตกหนักในพื้นที่จนระบายไม่ทัน2คือมวลน้ำมหาศาลจากทางเหนือที่ไหลลงมาสมทบและ3ก็คือระดับน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นเรื่อยๆลองนึกภาพตามนะครับเหมือนกรุงเทพโดนขนาบทั้ง3ทางเลยน้ำจากฟ้าน้ำจากแม่น้ำทางเหนือแล้วก็น้ำจากทะเลหนุนเข้ามาอีกการที่ทั้งหมดนี้มันดันมาเกิดพร้อมกันนี่แหละครับคือจุดที่น่ากังวลที่สุดและบทสรุปจากแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์หรือ simulation เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับดร.เสรีบอกเองเลยว่ายังไงก็รับไม่ได้หมายความว่าระบบป้องกันน้ำท่วมที่เรามีอยู่ตอนนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะเอาไม่อยู่นั่นเองครับภัยจากน้ำทะเลหนุนเนี่ยมันน่ากลัวเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะมันเป็นภัยที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็ย้อนกลับไม่ได้ด้วยแค่ภายในปี 2573 เนี่ยคาดว่าน้ำทะเลจะกินพื้นที่เข้ามาถึง 4 กิโลเมตร แล้วมันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆในอนาคต เอาล่ะครับ นั่นคือมุมมองจากฝั่งวิทยาศาสตร์ ทีนี้เราลองไปฟังคำเตือนจากอีกแหล่งหนึ่งกันบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าอาจจะน่าประหลาดใจยิ่งกว่าเดิมอีกครับ คำเตือนนี้มาจากหลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ผู้คนให้ความเคารพนับถืออย่างสูงมากโดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิบัติกรรมฐานแล้วก็คำทำนายของท่านที่หลายครั้งก็แม่นยำอย่างน่าทึ่งครับและนี่คือคำเตือนของท่านครับเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากท่านบอกว่าพศ73น้ำจะท่วมกรุงเทพแค่นี้เลยครับแต่สิ่งที่ทำให้คำทำนายนี้มันดูมีน้ำหนักมากขึ้นไปอีกก็คือความเฉพาะเจาะจงนี่แหละครับคือมีการระบุวันมาชัดๆเลยว่า30ตุลาคม2573ไม่เพียงแค่นั้นนะครับคำทำนายยังลงรายละเอียดไปถึงสิ่งที่จะตามมาด้วยว่าจะมีการอพยพผู้คนครั้งใหญ่ไปที่เขาใหญ่แล้วก็จะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรงชนิดที่ว่าราคาที่ดินแถบโคราชจะพุ่งสูงปรี๊ดเลยทีเดียวเห็นไหมครับตอนนี้เรามี2เส้นทางที่มาจากคนละลูกเลยแต่กลับนำทางเราไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันที่น่าตกใจเหมือนกันนั่นก็คือปีพ.ศ. 2573แล้วก็ไม่ใช่แค่ดร.เสรีคนเดียวนะครับถ้าเราไปดูผู้เชี่ยวชาญท่านอื่นๆก็จะเห็นว่าหลายท่านก็ส่งสัญญาณเตือนไปในทิศทางเดียวกันนี่แหละครับอาจจะมีรายละเอียดเรื่องปัจจัยหรือกรอบเวลาที่ต่างกันไปบ้างเล็กน้อยแต่ภาพรวมคือทุกคนเห็นตรงกันว่ากรุงเทพมีความเสี่ยงสูงมากการที่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์กับคำพยากรณ์ทางความเชื่อมันมาสอดคล้องกันแบบนี้แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวของปี 2573 มันมีพลังแล้วก็ยากที่เราจะมองข้ามไปเฉยๆได้พอเจอคำเตือนที่น่ากังวลขนาดนี้คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือแล้วเราจะทำอะไรได้บ้างมีทางป้องกันเรื่องนี้ได้ไหมก็ต้องบอกว่ายังพอมีความหวังอยู่ครับผู้เชี่ยวชาญอย่างสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ท่านก็เสนอว่าทางรอดอาจจะอยู่ที่โครงการวิศวกรรมขนาดใหญ่อย่างเช่นการสร้างกำแพงกั้นน้ำทะเลตลอดแนวชายฝั่ง
หรือการสร้างระบบประตูระบายน้ำที่ทันสมัยและครอบคลุมกว่าเดิม ในอดีตก็มีตัวอย่างให้เห็นนะครับ อย่างประเทศเนเธอร์แลนด์ที่เขาเจอปัญหาคล้ายๆกัน แต่ก็สามารถใช้ความรู้ทางวิศวกรรม สร้างทางออกที่ยั่งยืนให้กับประเทศเขาได้สำเร็จ แต่ประเด็นคือเวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะครับ มีการประเมินกันว่า รัฐบาลมีเวลาอีกแค่ประมาณ 5 ปีเท่านั้น ที่จะเริ่มลงมือทำแผนระยะสั้นอย่างจริงจัง ไม่งั้นอาจจะไม่ทันการ เรื่องนี้เลยทิ้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญมากๆไว้ให้พวกเราได้คิดกันครับ ว่าระหว่างที่เราจะนั่งรอให้มีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนกว่านี้ กับการที่เราจะเริ่มลุกขึ้นมาเตรียมการตั้งแต่ตอนนี้ ทางเลือกไหนกันแน่ที่มันฉลาดกว่ากัน ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเราจะเชื่อในข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ หรือจะเชื่อในคำพยากรณ์แต่หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการที่ทั้งสองสิ่งนี้มันดันชี้ไปในทิศทางเดียวกัน มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนที่ดังและชัดเจนมากๆว่าการนิ่งเฉยหรือการรอคอยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดอีกต่อไปแล้วครับ